สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเด้อตอนนี้กินข้าวเที่ยงอิ่มแล้วกะซิมากอกข้าวที่ตากไว้ค่ะเดี๋ยวฝนมันที่ตกห้ามเนาะตอนนี้มันกะฝนปล่อยๆจักหน้อยเนาะกะได้ข่าวว่าฝนมันที่ตกแห้งเนาะก็เลยซิมากอกข้าวขึ้นเล่าไว้ค่ะอันนี้ก็เป็นข้าวที่เฮาปั่นเนาะค่ะตากแพพึ่งไว้เนาะตั้งแต่เช้าแล้ว ตอนนี้ก็สิกอกใส่กระสอบค่ะ เอาขึ้นบ้านเนาะบรรยากาศก็ครึมๆค่ะ ฝนปล่อยๆจักหน้อยที่ฝ้าวกอกค่ะมื่อนี้มากอก3 คนเนาะฝ้าวกอกฝนมันที่ตกห้ามเอามาซอยกันเด้อพี่น้องเด้อไงง่องแล้วแห้งเติบแล้วมีแห้งเนาะมันแดดมาเช้านี้เนาะถ้ามันบ่แดดแล้วเบิ่งอ้าวหามองตากใส่กระบ่มีละบาดยามเกี่ยวข้าวพัดมาฝนตกพี่น้องเอ้ยพายุหลายลูกหลายบ่แล้วจักเทียซ้อมเบิ่งแต่น้ำฝนผู้ใดก็ได้มีทุกพายุเลยสักหน่อยบอกแล้วก็ไปตั้งไว้เนาะมัดสะก้อนอันนึงตุ่มกระสอบต่อไปกระเสียวมาพิงไว้อย่างนี้เนาะมันจังตั้งง่ายเนาะข้าวยังนี่กระปุกบ่โอ้ตากแยกข้าวปลูกอันนี้ร้านนี่เด้อข้าวปลูกประมาณ5 สอบอันนี้กระเสียวไว้กินค่ะปุ่มปีอยู่บ่ปีนี้ยังพาเข่าให้ยังกี้กี้นมยานฮะลาหิวข้าวบ่นุ่มกระดอกตอนแรกยังกินเด้อย่างพาเข่ายังคักไล่ไม่นุ่นมาก็ใครก็ไกลอยู่ถ้าเป็นไกลแล้วโว้ยไล่บ่ไหวข้าวก็แห้งอยู่ได้แล้วเนาะขนาดแดดบ่ค่อยแห้งปานไหนแห้งอยู่ได้เม็ดหญ้าบริฟัดเนาะสมัยแต่ก่อนเนาะฟัดเอาเนาะตีแล้วก็ฟัดเอาเห็ดหน้ากับเมื่อยกับเฮ็ดคือเก่าเพราะว่ามันมีให้เฮ็ดทุกปีเปล่ากอกก่อนพายุสีมาแล้วลมแห้ง
น้องนุ่นมาก่อข้าว มาตอกมาให้แม่ตอกอะไรอยากอะไรหลายลูก ดอกยี่คุณเด้อกระสอบยี่คุณเด้อน้องหนนเลนบนกองเฟืองล่ะตีลังกาตีลังกาลงมาตีลังกาเลยหัวด่วนลงมาเลย คันคล้ายบัดนี้นุ่มมะว่านุ่มดิตรงเฟืองมันก็นุ่มแหละเนาะนุ่มก็ที่นอนอีกนี่ไหนคายอยู่บ่คายก็บ่คายล่ะคือโดดอันตีลังกาอยู่ก็ตีลังกาอยู่คือบ่คายบ่ จะไปเรียนรถไถ เล่นทางไหนรถไถไปขับรถไถบอก เป็นที่เอาอยู่ประพันธ์กินน้ำก่อน เอาฟางไม้ไว้เลยเด้ตัวหันเอาฟางไม้ไว้เลยบ้านมันแห้งมันสิได้พอซี่สอบฝนมาแล้วฝนมาแล้ว หัว
อกข้าวเสร็จแล้วนะคะเหลือกองนี่ฝนมาแล้วพี่น้องฝนยิบมาแล้วพอดีกอกแล้วพอดีเหลือกองนี่เนาะปลุกไว้ก่อนมันหัวบ่นี่นุ่นเฮ็ดหยังอีหลาลบฝนแล้วข่าวเที่ยงแล้วเขาปลูก1 2 3 4 5หน่อยนึงกรอกเสร็จเรียบร้อยนี่ค่ะปลูกไว้ก่อนเนาะฝนมันตกห้ำเนาะก็สิเอาใส่รถไถขึ้นบ้านค่ะตอนนี้กระทาคนกระสอบข่าวขึ้นรถไถเนาะฝนก็ลงมาเรื่อยๆเลยแบกกระสอบข่าวขี่แตกตัวนี่ขี่แตกเลย
นักแท้นี่งับโอกก่อนงับโอกก่อนโอกก่อนนะนั่งกันเลยผ้านะขึ้นก่อนมือหนึ่งท่านครับย่าต้องไปขึ้นให้ลูกเลยขึ้นไปนี่คนขึ้นรถไถแล้วกะเสียวเข้าบ้านยีลาขึ้นรถไถบ่หรือรถมาไซค์ฝนกระตกมาเรื่อยๆเนาะน้องนุ่นก็นั่งรถไถเมื่อขี่รถน้ำดากมันเนาะมักทัวร์ลายตอนนี้กะน้ำดากรถไถเนาะกำลังเสี่ยวเข่าขึ้นบ้านค่ะถ้าผู้ใดมากคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องหญิงอีสานด้วยนะคะพ
ากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะกดกันหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณที่มาติดตามรับชมนะคะขอบคุณหลายๆจ้าบ๊ายบาย